หญิงหน่อยไม่ได้เจอกันเลยสบายดีนะคะเจ็บคอนิดหน่อยป่วยเหรอคะก็เพิ่งหันหลังกับจะทัวร์อยู่รอบมาที่นั่นอากาศหนาวแล้วคืนนี้เป็นยังดูดี